เมนูที่จะทำในวันนี้ค่ะนั่นก็คือเมนูไก่ทอดซอสหม่าล่านั่นเองค่ะเมนูไก่ทอดกรอบๆนะคะราดซอสเผ็ดๆนะคะจะเริ่มจากผสมแป้งก่อนนะคะที่เราจะใช้ชุบทอดไก่นะคะอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะนี่นะคะเป็นผงปรุงรสลาบค่ะแล้วก็ผงกระเทียมนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็มาหมักไก่กันนะคะสำหรับไก่เราใช้เป็นน่องนะคะกับสะโพกเสร็จแล้วนะคะใส่พริกไทยค่ะเกลือนะคะพริกค่ะพริกป่นบดละเอียดนะคะและไข่ไก่ค่ะเสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะหลังจากที่คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะพักเอาไว้สักประมาณ30นาทีนะคะให้ตัวเครื่องปรุงนะคะส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไก่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะในระหว่างที่เรารอหมักไก่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำซอสหม่าล่ากันก่อนค่ะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะซอสพริกค่ะใส่น้ำลงไปตามด้วยผงปรุงรสนะคะผงหม่าล่าค่ะใส่ลงไปเลยตามด้วยพริกป่นนะคะบดหยาเพิ่มความเผ็ดจัดจ้านนะคะก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะน้ำตาลทรายนะคะตัดรสหน่อยแล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะคะโอเคเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะถ้าหากว่ามันแห้งไปนะคะก็เติมน้ำเคี่ยวไฟอ่อนๆพอนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำซอสงวดลงค่ะหลังจากที่เราหมักไก่จนครบเวลานะคะเดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะก็หยิบไก่ขึ้นมาค่ะคลุกลงไปในแป้งนะคะตอนนี้นะคะไก่ของเราก็สุกกรอบได้ที่แล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นเลยค่ะนี่นะคะไก่ที่เราทอดเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะพักนะคะให้เสด็จน้ำมันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ